ฐานิสตอรี่นำเสนอจันทราสดงตอนอดีตของเขาบท14เจ้ากำลังทำอะไรหลีซูซูได้ยินเสียงสั่นๆของตนเองเด็กหนุ่มใต้ระเบียงทางเดินโค้งริมฝีปากอย่างเยือกเย็นเจ้าเห็นหมดแล้วมิใช่หรือแม้เขาจะยิ้มแต่ในน้ำเสียงกลับไม่มีแววขบขันใช้สายตาเย็นเยือกระแวดระวังจ้องมองหลีซูซูคล้ายกำลังคบคิดว่านางมองเห็นมากน้อยเพียงใดหลีซูซูมองเห็นทั้งหมดส่งผลให้ตอนนี้ความรู้สึกนางทั้งตกใจหวาดหวั่นและสับสนมือที่ถือโคมไฟสั่นระริกตอนกลางวันเย่เจ๋อหวินถูกลงโทษสถานเบาหลีซูซูแม้จะตกตะลึงแต่กลับมิได้เอ่ยอะไรทั้งนั้นถึงหูหยินผู้เฒ่าจะปกป้องเจียเจินแต่ขณะเดียวกันหูหยินผู้เฒ่าก็เคยปกป้องเจ้าของร่างเดิมสำหรับหูหยินผู้เฒ่าแล้วพวกเขาเป็นหลานชายหลานสาวฐานไทยจิ้นเป็นเพียงคนนอกดังนั้นจะลำเอียงก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ปุถุชนหาใช่เทพที่สูงส่งไม่หลีซูซูลองถามใจตนเองต่อให้เป็นท่านพ่อกับคนในสำนักก็ต้องสำคัญกว่าคนอื่นอยู่แล้วนางไม่โทษหูหยินผู้เฒ่าแต่ก็ไม่มีทางละเว้นสารเลวอย่างเย่เจ๋อหวินไปง่ายๆพอคิดว่าเวลานี้ขาคงกำลังกระหยิ่มใจที่พ้นเคราะห์ครานี้ไปได้ในขณะที่ฐานไถจิ้นถูกขังอยู่ในเรือนตะวันออกนานถึงเพียงนั้นหลีซูซูก็ตัดสินใจให้บทเรียนแก่เขานางตื่นขึ้นมากลางดึกตั้งใจจะไปศาลบรรพชนเพื่อจะขู่เย่เจ๋อหวินให้กลัวสักหน่อยทำให้เขาเข้าใจว่าเมื่อทำเรื่องน่าละอายตกกลางคืนจะต้องกลัวผีมาเคาะประตูคิดไม่ถึงว่าจะเห็นภาพตรงหน้านี้หากมาช้ากว่านี้อีกครึ่งก้าวเย่เจ๋อหวินจะต้องถูกจิตกินจนเหลือแต่โครงกระดูกแน่อีกาต้าแดงบินจากไปแล้วหลีซูซูยังตกใจระคนสงสัยไม่หายว่าเวลานี้จอมมารพื้นขึ้นมาแล้วหรือว่าคันช่องสองอดีตผิดพลาดไหนบอกว่าเขาเป็นมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งอย่างไรเล่าหัวใจนางเต้นระรัวพยายามสูดหายใจลึกๆไม่ง่ายเลยกว่าหัวสมองที่สับสนจะสงบลงได้หลีซูซูมองเห็นสภาพตรงหน้าอย่างชัดเจนเย่เจ๋อหวินล้มคว่ำอยู่บนพื้นไม่รู้ว่าเป็นหรือตายส่วนฐานไถจิ้นที่สวมอาภรณ์เนื้อบางยืนอยู่กลางลมราตรีหนาวเหน็บดูเหมือนมิได้มีความคิดจะเข้ามาฆ่านางให้ตายนางมองอย่างละเอียดถึงพบว่าฐานไถจิ้นหน้าบึ้งท่าทางอารมณ์จะไม่ดีเอามากๆริมฝีปากเขาขาวซีดหากมิใช่เพราะเมื่อครู่นี้เกือบเห็นเขาฆ่าคนยามนี้ยังคิดว่าเขาเป็นคนไม่รู้อีโหนอีเหน่ที่ทะเลอะทะล่าเข้ามาในศาลบรรพชนไม่มีในตาโลหิตไม่มีรอยมารมองอย่างไรก็เป็นเพียงคนธรรมดาผู้หนึ่งครั้นคิดถึงอีกาตาแดงเหล่านั้นเมื่อครู่นี้ล้วนเป็นปีศาจระดับล่างที่แม้กระทั่งจำแรงกายยังทำไม่ได้หลีซูซูก็พลันเข้าใจที่แท้เขายังไม่ฟื้นจากหลับไหลยังคงเป็นมนุษย์ธรรมดาผู้หนึ่งนางโล่งอกร่างกายที่เครียดเกร็งผ่อนคลายตามไปด้วยหลีซูซูค่อยๆเดินเข้าไปฐานไถจิ้นใช้ในตาดำสนิทจ้องมองขลุงเขาไม่รู้สึกเสียใจภายหลังที่คืนนี้มาฆ่าเย่เจ๋อหวินสิ่งเดียวที่เสียใจคือยังรอบคอบไม่พอทำให้หลีซูซูเห็นภาพที่ตนบงการปีศาจถูกนางเห็นหมดแล้วสินะมีสั้นเล่มหนึ่งเลื่อนออกมาจากแขนเสื้อเขาเงียบๆหลีซูซูตอบสนองว่องไวสะกิดปลายเท้ามีสั้นเล่มนั้นหลุดจากมือฐานไถจิ้นและตกลงบนพื้นหิมะเด็กหนุ่มมองนางด้วยแววตาอันตรายหลีซูซูคิดในใจที่แท้ไม่เพียงยังไม่ฟื้นยังเป็นขยะอ่อนหัดอีกด้วยหลีซูซูวางใจโดยสมบูรณ์นางเดินตรงเข้าไปลงมือไม่กี่ทีก็มัดตัวฐานไถจิ้นได้มือเขาถูกชุดคลุมกันลมของหลีซูซูมัดไพ่ไว้ข้างหลังเสียงของเขาเบามากแต่กลับจิวแวชั่วร้ายไม่ยอมแพ้หากเจ้าไม่ฆ่าข้าวันหน้าข้านี่แหละจะฆ่าเจ้าหลีซูซูแค่นเสียงหนึ่งที่ตบหน้าเขาพลางเอ่ยเจียมตัวหน่อยเถอะเขาสะบัดหน้าออกใช้สายตาเยือกเย็นเฉยเมยจ้องมองหลีซูซูท่ามกลางหิมะขาวหนาวเย็นอ้างว้างดวงตาดำคลับของเด็กหนุ่มดูน่าสะพรึงทีเดียวแต่ไม่ว่าจะมองอย่างไรพอคิดว่าเขาพ่ายแพ้ในกระบวนท่าเดียวหลีซูซูก็อยากหัวเราะนางกลั้นไม่อยู่สุดท้ายก็ขำพรืดออกมาฐานไถจิ้นจ้องนางอย่างเย็นเยียบนางยังหัวเราะไม่หยุดขออภัยด้วยเพราะนางเคยเห็นเขาเรียกลมเรียกฝนได้นิ้วมือไม่ต้องขยับก็สามารถฆ่าคนทว่าบัดนี้ฐานไถจิ้นถูกชุดคลุมกันลมของนางมัดไว้อยากจะสับนางเป็นหมื่นชิ้นแต่กลับไร้เขี้ยวเล็บภาพเหล่านี้จึงช่างทำให้คนเบิกบานใจเสียจริงหลีซูซูไม่สนใจเขาอีกนางหันไปมองบาดแผลของเย่เจ๋อหวินก่อนจะประคองเย่เจ๋อหวินขึ้นมาและสำรวจลมหายใจยังดีที่อีกฝ่ายแค่เป็นลมไปเท่านั้นเย่เจ๋อหวินมีเลือดออกตามตัวมากดูแล้วน่าสยดสยองแต่แท้จริงแล้วกลับเป็นเพียงแผลภายนอกเลือดถึงขั้นหยุดไหลแล้วด้วยซ้ำที่เขาหมดสติหลักๆเป็นเพราะตกใจมากกว่าฐานไถจิ้นคิดจะทรมานเขาให้ตายอย่างช้าๆแต่ยังไม่ทันได้ทำเช่นนั้นเย่เจ๋อหวินแม้จะเลวทรามแต่โทษไม่ถึงตาย
หลีซูซูหอบผ้าห่มในสารบรรพชนออกมาโยนลงบนร่างของเย่เจออวินไม่ถูกฐานไถจิ้นฆ่าตายจะมาหนาวตายมิได้เป็นอันขาดจากนั้นนางไม่สนใจเย่เจออวินอีกปล่อยเขาไว้เช่นนี้ให้เย่เจออวินได้รับบทเรียนบ้างต่อไปอย่าได้เที่ยวรังแกผู้อื่นอีกหากไปรังแกคนที่ชั่วร้ายกว่าพวกตนเขาจะทำอย่างไรนางวุ่นวายอยู่พักหนึ่งพลางหอบหายใจเบาๆพอหันกลับไปมองฐานไถจิ้นนั่งขัดสมาธิใต้ระเบียงทางเดินตั้งแต่เมื่อใดก็สุดรู้มิหนำซ้ำยังใช้สายตาเหยียดหยันมองดูนางทั้งที่เป็นใบหน้าเดียวกับก่อนหน้านี้หลีซูซูกลับมองเห็นแววอำมหิตเย็นชาหลายส่วนจากตัวของเด็กหนุ่มนางพลันตระหนักว่าบุคคลตรงหน้าผู้นี้ไม่เพียงไม่อ่อนแอทั้งยังชื่นชอบการใช้วิธีการอันเหี้ยมโหดฆ่าคนความตั้งใจล้างแค้นของเขาแรงกล้านิสัยก็สุดโต่งเย่เจออวินใส่ร้ายเขาจึงต้องการชีวิตของเย่เจออวินหลีซูซูเห็นเขาไม่หลงเหลือความอ่อนแอแล้วช่างปรับตัวได้ดียิ่งจึงถามเขาว่าเจ้าจะเดินไปเองหรือให้ข้าลากตัวกลับไปน้ำเสียงเขาเย็นเยียบแหบแห้งเจ้าไม่ร้องเรียกคนข้าจะเรียกใครเล่าอ้อเจ้ากลัวข้าจะฟ้องท่านพ่อสินะหลีซูซูย่อตัวลงตรงหน้าเขาพลันเข้าใจความกังวลของฐานไถจิ้นเหตุการณ์ในจวนเซวีนออกเมื่อ2 วันก่อนทำให้แคว้นสยาทั้งหมดเห็นต้นหญ้าเป็นข้าศึกฟาบาทเริ่มรวบรวมอาจารย์ปราบปีศาจและนักพรตจากทั่วโลกค้นหาพึ่งอัคคีแดงที่หนีไปได้และปีศาจที่แฝงกายอยู่ในต้าสยาเป็นการใหญ่เวลานี้หากฐานไถจิ้นถูกจับได้ว่าสามารถบงการปีศาจจะต้องหนีไม่พ้นจุดจบที่ต้องตายแน่นอนฐานไถจิ้นเงียบงันไร้คำพูดเพียงมองดูหลีซูซูอย่างเย็นชาสายตาเหมือนงูพิษที่แลบลิ้นออกมาอย่างไม่ประสงค์ดีหลีซูซูไม่สงสัยแม้แต่น้อยตอนนี้เขาต้องกำลังคิดว่าก่อนที่คนอื่นจะรู้เรื่องนี้ควรจะฆ่านางให้ตายเงียบๆอย่างไรดีน่าเสียดายอุบายชั่วร้ายทั้งหมดในโลกล่ายามอยู่ต่อหน้าผู้มีกำลังที่เหนือกว่าล้วนไม่มีประโยชน์ทั้งสิ้นดังเช่นในอีก500 ปีให้หลังโลกบำเพ็ญเพียรทำอย่างไรก็ฆ่าจอมมารไม่ตาย500 ปีก่อนหน้าฐานไถจิ้นที่ยังไม่ฟื้นตื่นมิอาจทำอะไรหลีซูซูได้เช่นกันหลีซูซูย่อมไม่พูดเรื่องของฐานไถจิ้นออกไปอยู่แล้วมิเพียงเท่านี้นางยังต้องปกป้องเขาให้ดีชั่วคราวทว่าเหตุผลของเรื่องนี้ไม่อาจบอกเขาได้นางสายหน้าโดยไม่รู้ตัวข้าไม่พูดออกไปอยู่แล้วในตัวข้ายังมีพิษหนอนไหมเวสันอยู่ดังนั้นข้าไม่มีทางปล่อยให้เจ้าตายริมฝีปากบางของเขาขยับคายคำพูดออกมาอย่างเย็นชาหน้าไม่อายพอนึกได้ว่าพิษนั้นต้องให้นางทำสิ่งใดบ้างหลีซูซูดวงหน้าแดงระเรื่อถึงอย่างไรในฐานะแม่นางที่เพิ่งเติบโตเป็นสาวในโลกบำเพ็ญเพียรเอาการร่วมคู่มาภูใดอย่างเปิดเผยเช่นนี้ก็ชวนให้รู้สึกประดักประเดิดอยู่บ้างแต่เอาเป็นว่านางไม่มีทางประสานหยินหยางกับมารร้ายแน่นอนนางถลึงตามองเขาอย่างหงุดหงิดเล็กน้อยเจ้าจะไปหรือไม่ไปก็อยู่ตรงนี้หากอยู่ที่ศาลบรรพชนกับเย่เจออวินเมื่อฟ้าสางไม่ต้องให้หลีซูซูหักหลังเขาก็สามารถมุ่งสู่ความตายอย่างสุขุมฐานไถจิ้นกวาดตามองใบหน้าแดงซ่านของนางจากนั้นเบนสายตาออกไปและลุกขึ้นยืนมองเงาร่างของเด็กหนุ่มที่เดินนำข้างหน้าหลีซูซูพูมหายใจด้วยความโล่งอกเพราะดีที่ไม่ว่าเผชิญหน้ากับสิ่งใดจอมมารในวัยเยาว์ยังคงอยากมีชีวิตอยู่ต่อไปหลีซูซูเบ้ปากคิดในใจอยู่ต่อไปเพื่อสร้างความวิบัติให้สรรพชีวิตเย่เจออวินถูกพบตัวนอกศาลบรรพชนในสภาพเลือดเต็มตัวแต่เช้าตรู่ชุนเถาเอ่ยขึ้นคุณหนูยามนี้ลือกันไปทั่วว่าคุณชายสามบอกว่าเขาเห็นปีศาจเหลียนอีเหนียงร้องไห้จนใกล้จะเป็นลมเห็นว่าจะรอท่านแม่ทัพกลับจวนและให้นักพรตมาตรวจดูเจ้าค่ะตามข้าตอนบ่ายเยี่ยวเซี่ยวกลับมาเพราะได้ยินเรื่องพิลึกพิลั่นนี้เทียบกับบุตรชายคนโตที่เฉลียวฉลาดโดยกำเนิดเยี่ยวเซี่ยวดูแคลนหนุ่มกางเกงพรายอย่างเย่เจออวินมากแต่ปีศาจปรากฏกายในจวนเรื่องนี้กระตุ้นเส้นประสาทอันอ่อนไหวของเยี่ยวเซี่ยวโดยไม่ต้องสงสัยเยี่ยวเซี่ยวเอ่ยถามเย่เจอหวินเจ้าเห็นจริงๆหรือเย่เจออวินไข้ขึ้นพยักหน้าอย่างเอาเป็นเอาตายท่านพ่อข้าสาบานได้ข้ามิได้โกหกดวงตาของอีกาพวกนั้นเป็นสีแดงจานทั้งเปล่งแสงท่านดูลูกสิตัวลูกมีแต่แผลเยี่ยวเซี่ยวมุ่นคิ้วเอ่ยว่าหุบปากให้คนไปหานักพรตมาสักคนหรืออาจารย์ปราบปีศาจก็ได้อย่าให้เกริกข้างนอกสถานการณ์วุ่นวายอยู่แล้วหากทำให้เรื่องราวบานปลายใหญ่โตย่อมไม่เป็นผลดีต่อเย่เซี่ยวเย่เจอหวินเจ็บไปทั้งตัวพูดด้วยความสะพรึงกลัวไม่หายขัดข้ายังเห็นคนผู้หนึ่งบงการปีศาจด้วยเย่เซี่ยวเคร่งเครียดกว่าเดิมผู้ที่สามารถบงการปีศาจได้เห็นได้ชัดว่ารับมือยากยิ่งกว่าปีศาจด้วยหลีซูซูฟังแล้วหัวใจแขวนเติ่งเย่เจออวินคงมิได้เห็นจริงๆกระมัง
นางลอบชำเลืองมองฐานไถจิ้นเด็กหนุ่มสีหน้าราบเรียบดูสุขุมดุจเดิมเขาน่ากลัวมากเหมือนเงามืดกลุ่มหนึ่งสูงกว่าคือเสียอีกน้ำเสียงเยือกเย็นชั่วร้ายปากโลหิตอ้ากว้างเย่เจออวินบรรยายตัวสั่นฐานไถจิ้นโค้งริมฝีปากอย่างเสียดสีลิซูซูเพียงเงียบฟังคำพูดเหลวไหลนี้พูดได้ไม่เลวมีความเป็นเย่เจออวินมากจริงๆแม้แต่นางยังอยากเข้าไปปิดปากเย่เจอหวินอยู่ในสภาพนี้แล้วยังจะพูดจาเหลวไหลไม่รู้สึกละอายบ้างหรือไรกันไม่นานหลังจากนั้นนักพรตคราวขาวผมขาวผู้หนึ่งก็มาที่จวนนักพรตดูสง่างามแฝงกลิ่นไอเซียนคารวะแม่ทัพกับหูหยินผู้เท่าก่อนจากนั้นถามว่าคุณชายพบเห็นปีศาจที่ใดหรือที่ศาลบรรพชนหูหยินผู้เท่าตอบนักพรตผงกศีรษะข้าจะไปดูหน่อยหูหยินผู้เท่ารีบชื่อหงเจินเหรินเชิญทางนี้หลีซูซูอยู่ในร่างมนุษย์ธรรมดาดูตะบักของนักพรตไม่ออกอันที่จริงนางสงสัยทีเดียวว่านักพรตที่เป็นมนุษย์จะจับปีศาจอย่างไรชื่อหงมาถึงศาลบรรพชนสมาชิกสกุลเย่ต่างตามมาด้วยอย่างร้อนใจใครๆต่างกลัวว่าจวนแม่ทัพจะมีปีศาจจริงเป็นภัยต่อชีวิตตนเย่เจออวินเล่าเสียน่ากลัวเช่นนั้นตอนนี้ในใจทุกคนลุ้นหวาดวิตกชื่อหงหยิบจานเข็มทิศออกมาเดินวนรอบศาลบรรพชน2 รอบด้วยเสียงหนักอึ้งว่าจวนของท่านมีปีศาจอยู่จริงๆหลีซูซูคลางแคลงใจนักพรตเท่าจับปีศาจได้จริงๆหรือชื่อหงพูดขึ้นเตรียมเลือดสุนัขดำกับผงชาติไว้ให้ฆ่าเสื้อผ้าของคุณชายสามที่เปื้อนเลือดด้วยมีคนไปจัดการทันใดไม่นานนักพรตก็เริ่มทำพิธีฐานไถจิ้นพิงกิ่งไม้ที่มีหิมะทับถมมองดูชื่อหงด้วยสายตาเย็นชาท่ามกลางอากาศหนาวเหน็บเสื้อผ้าที่เย่เจอหวินเคยสวมใส่ลุกไหม้กระทันหันเท่าธุลีลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าดูแล้วปีศาจตนนี้ตะบักไม่ธรรมดาทั้งยังซ่อนตัวอยู่ในจวนชื่อหงพูดต่อตอนนี้ข้าจะหาตัวคนผู้นี้ออกมารบกวนทุกท่านก้าวขึ้นมาด้วยคนแรกคือหูหยินผู้เท่าฝ่ามือถูกวาดสัญลักษณ์ยันสลับซับซ้อนนักพรตสั่นศีรษะต่อมาเป็นเยี่ยวเซี่ยวและคุณชายทั้งหลายหลังจากนั้นถึงตาเย่หลันอินกับหลีซูซูคุณหนูรองเย่หลันอินประมาทจนกลืนน้ำลายไม่หยุดหลีซูซูยื่นมือออกไปนักพรตเท่าวาดสัญลักษณ์ยันกลางฝ่ามือนางและสายหน้าบอกตามตรงหลีซูซูไม่เคยเห็นพิธีกรรมที่ขึงขังเช่นนี้มาก่อนวิธีการบำเพ็ญเพียรกล่าวได้ว่าซับซ้อนที่สุดคืนสู่สามัญที่สุดคราวนี้ถึงตาฐานไถจิ้นหลีซูซูมองไปฐานไถจิ้นยื่นมือให้น้ำเสียงกระจ่างนุ่มนวลว่ารบกวนท่านนักพรตตรวจดูให้ดีด้วยชึงหวาดยันเหมือนที่ทำก่อนหน้านี้ฐานไถจิ้นเอียงศีรษะคลี่ยิ้มไว้เดียงสาท่านนักพรตมองเห็นอะไรบ้างหรือไม่ชื่อหงยังคงมีท่วงทีเคร่งขรึมศักดิ์สิทธิ์เขาสายหน้าไปมาฐานไถจิ้นหดมือกลับดวงตาเต็มไปด้วยแววถักถางชื่อหงยิ่งตรวจสอบเหงื่อเย็นบนหน้าผากยิ่งเพิ่มมากขึ้นตกกลางคืนจู่ๆสีก็มารายงานหลีซูซูว่าท่านนักพรตเจอปีศาจแล้วเจ้ากะอยู่ที่ใดชุนเถารีบถามภูเขาด้านหลังว่ากันว่าเป็นเสือดาวตัวหนึ่งที่ท่านแม่ทัพล่ากลับมาในอดีตแผงฤทธิ์ชุนเถาโล่งอกก่อนจะฉีกยิ้มออกมาหาเจอก็ดีแล้วหลีซูซูฟุบอยู่บนโต๊ะไร้คำพูดจะกล่าวนางบดฟันเบาๆหลงนึกว่าเป็นสหายเต่ายังคิดจะวานให้ชื่อหงส่งข่าวไปให้เต่าเทวะไม่คิดว่าจะเป็นนักต้มตุ๋นผู้หนึ่งสิ่งชั่วร้ายที่แท้จริงยามนี้กำลังพิงหน้าต่างมองดอกเหมยที่บานสะพรั่งข้างนอกคิ้วตาของเขาดูคมคายใต้แสงไฟริมฝีปากแดงเยือกเย็นไร้ความรู้สึกหลีซูซูคิดในใจคืนนี้ต้องมัดตัวเขาไว้2 วันนี้ล้วนทำเช่นนี้บางครั้งนางตื่นมากลางดึกรู้สึกหลังศีรษะเย็นเยือกพอลืมตาก็เห็นดวงตาแฝงไอโลหิตคู่หนึ่งกำลังจ้องมองตนอย่างเยือกเย็นอะไรคือกระดูกมารแต่กำเนิดหลายหมื่นปีจึงจะมีสิ่งมีชีวิตเช่นนี้ถือกำเนิดสักครั้งกระดูกมารแต่กำเนิดก็คือไม่ว่าอย่างไรเขาก็ต้องเดินไปบนเส้นทางของคาวโลหิตแน่นอนการเข็นฆ่าและทรมานคนเป็นสิ่งที่จารึกอยู่ในกระดูกมิอาจถูกโน้มน้าวทำได้เพียงถอนทำลายไม่ว่าใครก็มิอาจเปลี่ยนแปลงไม่พ้น2 วันจวนเซวีนอองก็เกิดเรื่องทุกผู้ทุกคนในราชสำนักต้าสยาต่างหวั่นวิตกว่ากันว่าพระชายารองขององค์ชาย6ผู้มีรูปโฉมงามล่มเมืองผู้นั้นหมดสติไปเมื่อ2 วันก่อนปลุกอย่างไรก็ไม่ตื่นหลีซูซูคิดถึงพี่สาวสายรองนางที่อ่อนโยนและปวดไข้ผู้นั้นแล้วก็พลันรู้สึกเป็นห่วงนางอยู่บ้างเช่นกันกลางดึกหลีซูซูรู้สึกไม่สบายใจในห้วงนิทราจึงตื่นขึ้นมากระทันหันนางมองลงไปใต้เตียงทันทีดังคาดเด็กหนุ่มหายตัวไปแล้วบนพื้นมีเพียงเชือกยุ่งเหยิงกองหนึ่งก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามฐานิชสตอรี่กดซับกดกระดิ่ง
พื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป